น่ารักและก็ครับ อะไรนะครับครับผมนี่คุณครูคือคนสวยนะครับนี่ด้วยครับผมนี่คือคณะทัศนศึกษาน้ำตกพริ้วทุกคนนะครับโรงเรียนบ้านขนานมอนนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับครับโอเค